วันที่20กันยายนพ.ศ. 2558ถอดฉากกั้นแอร์เดียวเราแล้วตอบยังไงหัวไม่ไงเนาะเดียวไปนะไม่หรอกมันก็นอนน็อตที่ยึดติดกับผนังจะต้องซ้ายฝานะครับน็อตที่ยึดติดจะต้องดูข้างในห้องนะครับนี่ล้อมตัวจุดนี้ให้ใช้สกรูไดร์งัดเหล็กให้ง้างออกแบบนี้ก็จะสามารถเอาคานเหล็กของฉากกั้นแอร์ออกได้ครับปล่อยให้มันตรงๆก่อนเอาไปเฮ้ยร้อนไม่ร้อน